วลาเราทำอะไรเรารู้สึกตัวตลอดว่าสิ่งนั้นน่ะเวลามันไม่ดีสมมุติว่าตัวโค้ชหญิงทำไม่ดีอย่างเงี้ยเรารู้แล้วว่าแบบว่าสัญญาณที่มันจะมาในอนาคตน่ะแม่งไม่ดีแน่ๆแต่มันจะขึ้นอยู่กับว่ามันจะมาแค่เวลาไหนแล้วพอคุณรู้จุดเนี้ยแค่นั้นนะคะคุณก็สามารถที่จะเปลี่ยนอะเวลาคุณแบบรู้สึกว่าทำอะไรที่มันไม่ดีคุณก็แค่เปลี่ยนว่าทำไม่ต้องทำมันนั้นหรือว่าแบบเปลี่ยนเป็นทำอะไรที่มันคิดว่าตัวเองมีความรู้สึกที่มันดีขึ้นสบายใจขึ้นไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนทำอะไรที่มันแบบไม่ผิดหลักสัจธรรมหลักอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณมีความสุขกับตัวเองคุณก็แบบสบายใจมันก็แบบทำอะไรทุกอย่างได้ราบรื่นแล้วอะค่ะอันนี้เป็นสิ่งที่ตัวโค้ชหญิงใช้นะคะค่ะขอบคุณโค้ชหญิงมากค่ะที่เสริมนะคะอันนี้เป็นไอเดียที่สุดยอดมากแล้วก็เราอยู่ในเราอยู่ในแรงสั่นสะเทือนเดียวกันนะคะเราคิดเหมือนกันนะคะแต่ทีนี้ว่านะคะก็นะคะอันนี้ไม่อ่านไม่ได้แล้วนะคะคอมเมนต์นะคะขออนุญาตอ่านนิดนึงนะคะเสียงหัวเราะอร่อยมากค่ะจากน้องแอนนานะคะอิงแลนด์ขอบคุณมากค่ะดีใจมากที่มีคนไทยเก่งๆแบบแอนจี้จากครูพี่แอลอเมริกาขอบคุณมากค่ะครูพี่แอลนะคะชื่นบานนะคะเบิกบานได้หมดถ้าสดชื่นจริงไหมคะครูพี่แอล สวัสดีค่ะเพิ่งเข้ามาค่ะแชร์แล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณน้ำใสมิสยูขอบคุณค่ะแจ้งเกิดเจลอยyes เบโตบ โอ้ยรักสองสาวเลยจากครูอ้ออิตาลีนะคะเริ่มจะเสพติดเสียงของเราโคดเอนจี้แล้วจากคุณเบโตบนะคะสุดยอดขอบคุณค่ะอ้อสีผิวลูกว่าค่ะไม่ใช่ค่ะน้องแอนนานะคะน้องแอนนาจะทำมาสีเดียวกันค่ะคุณน้องค่ะ สีผิวเดียวกันค่ะลูกว่าสุกนะ โดนล้อ ฉันคือข้าวนอกนาเห็นไหมผลจากการล้อเลียนจากเพื่อนๆในวัยเด็กนะคะเราสามารถพลิกจากข้าวนอกนามาเป็นมาดามอเมริกาได้อย่างสง่างามค่ะคุณผู้ชมมันเกิดจากไหนไม่ตอบไม่ได้แล้วเกิดจากไหนรู้ไหมเพียงเพราะว่าเรามีเคล็ดลับเด็ดมากค่ะอยากรู้ไหมคะอยากรู้ค่ะโค้ชหญิงก็อยาก